วัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเขียนวงจรการรับสัญญาณ Input นะคะโดยใช้โปรแกรม iSet กันค่ะเริ่มต้นเราก็เปิดโปรแกรมนะคะจากนั้นหาเป็น PLC 16F 877A นะคะตัวที่2จะเป็น Resistor นะคะวางไปเลยแล้วก็หมุนเพื่อความสวยงามอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นล็อกอนนะคะใช้2ตัวเหมือนกันค่ะวางไปเลยแล้วก็ตัวต่อไปนะคะเป็นจะตั้งฐานปรับค่าได้มาให้ตรงกันนะคะจะได้สวยงามต่อไปเป็น LED นะคะไม่ใช้เป็นสีแดงนะคะอย่าลืมปรับค่าตัวต้านทานด้วยนะคะเป็น330จากนั้นเราใส่กาวเลยค่ะแล้วก็ใส่ power นะคะมากเลยค่ะนะคะอันนี้เส้นแรกเราวาดแล้วก็เส้นต่อไปเราสามารถดับเบิลคลิกได้เลยเพื่อความรวดเร็วนี้ต้องวาดก่อนนะคะเส้นแรกมันดับเบิลคลิกเมื่อกี้ดับเบิลคลิกเลยมันจะไม่ได้นะคะจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะวาดเส้นแรกวาดแล้วก็เส้นต่อไปดับเบิลคลิกเสร็จแล้วนะคะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้จากนั้นเราเซฟค่ะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็นำเข้าไปที่โปรแกรม PCW ค่ะแล้วก็กดที่ Project เปิดคลิกที่ PLC วิสานะคะแล้วก็ตั้งชื่อค่ะดูชื่อบอร์ดให้ตรงกับที่เราใช้นะคะแล้วก็กดตกลงเลยจากนั้นเข้าไปที่โปรแกรม PCW เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ลบออกจากนั้นเราก็เขียนโค้ดนะคะอันนี้เตรียมโค้ดไว้เรียบร้อยแล้วก็วางลงไปนะคะจะได้เป็นประมาณนี้แล้วก็พอเราเขียนโค้ดเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็กด compile แล้วก็ build all เลยค่ะจ
จะขึ้นเป็น0 error นะคะนี่คือสามารถใช้โค้ดได้จากนั้นเข้าไปที่ตัว asset นะคะแล้วก็ดับเบิลคลิกที่บอร์ดค่ะแล้วก็เพิ่มโปรแกรมไฟล์นะคะเป็นไฟล์เมื่อกี้ที่เราเซฟไว้นามสกุลต้องเป็น hex นะคะแล้วก็เปิดเลย processor clock frequency นี้เป็น20นะคะจากนั้นกดโอเคเลยนี่เราก็มาลองรันดูนะคะโอเคเข้ารอสักครู่หนึ่งนะคะโอเคแล้วก็มาเช็คนะคะว่าได้ตามที่เราเขียนไว้หรือเปล่านะคะเป็นแบบนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเขียนโปรแกรมไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ